จะผมไปเจออาจารย์เมานะครับที่งานแต่งงานหนึ่งนะครับหลังจากผมไม่ได้เจออาจารย์เขามากี่ปีครับกี่ปีฮะ15ผมไม่เจอคืออาจารย์เขาเนี่ยสอนที่มหาลัยครับสถาปัตย์นะฮะตรงนี้เป็นเด็กสถาปัตย์เลยนะครับผมนี่มาดูรุ่นพี่และรุ่นน้องและรุ่นพี่นะครับเสร็จแล้วก็เราก็ได้ไปเจอกันนะครับในงานแต่งงานแล้วก็มาหาที่ร้านหาอาจารย์ที่ร้านแล้วก็หาเรื่องอะไรทำกันนะครับของคุณนี่เป็นบาร์เกาหลีนะครับแต่ว่าอาหารอร่อยมากนะครับแต่วันนี้เราเล่นเพลงไทยกับเล่นเพลงฝรั่งนะครับวันนี้ขอแขกกดร้านนิดนึงถ้ารู้สึกว่ามาแล้วชอบใจนะครับอาหารถูกปากนะครับขอเชิญอีกรอบนึงนะครับขอแวะเวียนมานะครับอาจารย์บอกว่ากินอาจารย์บอกว่าไงนะสูบลงไปเยอะหนูสูบลงไปเยอะเลยต้องกินเยอะๆเวลาอาจารย์เจอใครอาจารย์ก็จะบอกอย่างนี้นะครับผมเป็นการหลอกล่อเรานะครับให้กินอาหารนะครับวันนี้ผมมาจากวง Polycat นะครับถ้าไม่เล่นเพลงจาก Polycat ก็จะดูเสียเที่ยวนะขออนุญาตเล่นสักเพลงหนึ่งเป็นเพลงสุดท้ายของเราด้วยเดี๋ยวจะมีทีมดีเจมาเปิดต่อนะครับผมเราลุยฮะรู้สึกว่าถ้าเพลงนี้มันคุ้นปากนะครับร้องได้นะครับสามารถช่วยกันร้องได้แล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไปโดยคำที่บอกว่ามันจะมาพบกันใหม่มันจะไม่พบกันจากกันนานี้ไม่อยากให้ดูหอมร้านดูดีอย่าดูไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบากอยากให้รู้เอาไว้ทุกคนถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคนคนที่เขาจะไปความรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้ต่อยคนคนแม้น้อยจะทำยินดีพาเดินไปเรื่องที่ฉันกำลังที่จะทำจะช้ำด้วยความเต็มใจขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยจะสุดใจแบบฉันเพียงก็สุดใจก่อนจะลาไม่ว่าแต่เธอพูดอะไรแต่ก็ยอมโดยดีแล้วก็รู้ว่าเธอเกิดมาบอกฉันความจำเป็นต้องการที่ได้แค่บางอย่างแล้วจะให้เราห่างกันไปจากกันแบบนี้ใจร้ายรู้ดีไม่มีอะไรใจร้ายคนคิดถึงซ่อนมันเอาไว้ Everybody ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคนคนที่เขาจะไปความรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยผู้คนแม้แต่น้อยที่เธอไว้ยินดีเขาเดินไปเรื่องที่ฉันกำลังที่จะทำเจ็บช้ำด้วยความเต็มใจขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุขใจแบบฉันได้เพียงตอนสุดท้ายก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไรไม่ยอมโดยดีช่วยกันร้องให้กับผม One, two ถ้าเธอรักใคร
จ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไปอย่างที่ฉันกำลังที่จะเจ็บช้ำด้วยความในใจขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสุดใจนะเพียงครั้งสุดท้ายก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไรขออนุญาตส่งให้บอกหน่อยและคนที่เขาด้านบนนี้ครับผมให้เขาเดินเดินอย่างที่ฉันกำลังที่จะทำฉันได้ความเต็มใจขอให้สักครั้งที่ยังน้อยจะได้ว่าเธอจะพูดอะไรทำไมไม่ยอมเลยขอบคุณมากเลยครับผมโทรมาจบแล้วแต่ว่าปาร์ตี้วันนี้ยังไม่จบนะครับผมจะมีทีมดีเจนะครับวันนี้ขอให้เอาเป็นว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ทุกคนมาร่วมด้วยครับอันนี้ผมเหมือนเจ้าของงานเลยแต่ไม่ใช่นะฮะจานนะครับไม่ใช่ผมนะมีแต่ความสุขนะครับผมวันนี้ก็ปาร์ตี้ให้สนุกสนานนะครับเลยไปถึงจนปีใหม่นะครับผมก็ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในชีวิต2020นะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมเดี๋ยวนี้เรามาสนุกด้วยกันอยู่นะครับผมกับใครไม่ยอมโดยดีMerry Christmas